เมื่อแยกจากขบวนตรวจการหลอกๆที่ถูกสร้างขึ้นดวงตา มาริกอาริยะและราชองครักษ์ที่ติดตามอีกไม่กี่คนก็ใช้เวลาเดินทางแทบจะทั้งวันทั้งคืนเพื่อสำรวจทางน้ำขึ้นไปยังต้นน้ำก่อนที่จะมีใครสงสัยถึงการหายตัวไปจากขบวนเสด็จของนางแต่ระหว่างการเดินทางนั้นพวกเขาก็ได้พบกับเล็กเซนและคาอินที่ดักรอสีหน้าของเล็กเซนที่ดูเป็นกังวลยังเห็นได้ชัด แต่กับคาอินเขายังคงยิ้มอย่างสบายใจราวกับไม่เคยมีสิ่งใดทำให้เป็นกังวลได้อันที่จริงตั้งแต่รู้จักกันมาริกไม่เคยเห็นอีกฝ่ายเป็นกังวลกับสิ่งใดแม้แต่กับความตายซึ่งต้องเผชิญในสนามแข่งขันอยู่เป็นประจำล่วงหน้ามาตั้งนานสืบเรื่องราวไปถึงไหนแล้วมาริกถามทันทีโดยไม่ต้องมีอารัมพบทผิดกับอาริยะที่หันไปถามคาอินด้วยมารยาทอันดีว่าท่านคาอิน ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ยังรู้สึกเจ็บบาดแผลอยู่หรือเปล่าคาอินฉีกยิ้มกว้างกว่าเดิม มองคนพูดด้วยสายตาพลาวๆแหมอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่ารักกันจริง แค่ได้รับรู้ถึงความห่วงใยของฝ่าบาท หม่อมฉันก็หายเป็นปิบทิ้งแล้วพระเจ้าค่ะ เมื่อเห็นเช่นนั้น มาเด็กก็จ้องอีกฝ่ายเขม็งคำว่าอยากตายหรือไงเหมือนจะรุดออกมาโดยที่ไม่ได้เอ่ยถึง กษัตริย์หนุ่มรู้สึกรำคาญไม่ชอบความรู้สึกกวนใจอย่างนี้เลยแม้แต่นิดเดียวน้อยๆหน่อยคาอินไม่งั้นเจ้าจะได้แผลใหม่เล็กเซนปามคาอินเป่าผมออกจากตายกไรแบบกวนกิเลสก่อนวาจาแนบแนมตามลมมาใช่สิไอเรามันไม่ใช่คนสำคัญแค่หายใจเข้าผิดจังหวะก็โดนด่าแล้วฉะไหนเลยจะเหมือนคนบางคนว่าพางปลายสายตาไปอย่างอารยะยิ้มอย่างรู้ทันคาอิน เล็กซินส่งเสียงปามก่อนเล่าเรื่องทั้งหมดเสียเองว่าพวกพ่อค้าทาสกำลังกวาดต้อนคนโดยคำสั่งของซูซาพระเจ้าค่ะนอกจากนั้นนางยังโจมตีหมู่บ้านรอบนอกที่อ่อนแอบังคับคนหนุ่มให้เข้าร่วมกับกองกำลังของนางถ้าใครขัดขืนไม่ทำตามก็จะถูกฆ่านางกำลังซ่องสุมกำลังพลคงหมายจะก่อสงครามอีกครั้งแต่ลำพังนางเพียงคนเดียวทำไม่ได้แน่อารยะประเมินสถานการณ์ ฟาบาทต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าพวกเราไปเจออะไรมารอให้เห็นด้วยตาของตัวเองเสียก่อนเถอะขาอินด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นราวกับเขาได้พบเจอสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ที่ทำให้ขาอินตื่นเต้นนั่นก็คือเขื่อนขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์นอกจากมันจะกักน้ำที่ลงมาจากภูเขามันยังเปลี่ยนทางน้ำให้ไหลไปอีกทางซึ่งตอนนี้กลายเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง พวกเขาค่อยๆคลานไปหลบหลังก้อนหินใหญ่เพื่อไม่ให้พวกยามที่อยู่เบื้องล่างเห็น แน่นอนว่าความลับคงไม่ถูกเก็บซ่อนมาเนิ่นนานขนาดนี้ หากไม่มีคนเฝ้าดูแลและกำจัดผู้รู้เห็น เมื่อใกล้เข้าไปพวกเขาก็ได้เห็นตัวเขื่อนที่ชัดเจนขึ้น มันดูสมบูรณ์แบบในสายตาของมาริก เพราะมีทั้งแหล่งเก็บกักประตูระบายน้ำล้นยามที่มีน้ำมากเกินกว่าที่เขื่อนจะรับไหว ดูเหมือนมีคนจงใจทำให้จารัสแห้งตายก่อนจะทำตัวเป็นเทพเจ้าประทานน้ำและมีความรุมสมบูรณ์ให้ในภายหลังคาอินกระซิบเบาๆพาพยักพเยินไปยังพวกยามที่เดินควักไขว่อยู่เบื้องล่างผู้ที่สามารถทำได้ขนาดนี้จะต้องเป็นคนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และกำลังคนมากมายและต้องไม่ใช่การกระทำของซูซานแน่เพราะมันเหมือนถูกเตรียมการมาหลายปีแล้วแถมยังต้องวางแผนมาดีและก็มีคนในที่ให้ความร่วมมือด้วย นางด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด คนพวกนี้ต้องมีความรู้มากแน่ๆ เพราะการสร้างเขื่อนไม่ใช่ว่าจะแค่โยนหินให้เป็นรูปครึ่งวงกลม มันมีทั้งคลองส่งน้ำประตูระบายน้ำล้นแหล่งกักเก็บน้ำ มีไม่กี่คนเท่านั้นที่ออกแบบได้เช่นนี้อาริยะมาริกกระซิบเรียก อาการนิ่งเงียบในตาเศร้าหมองของนางทำให้เขาเป็นห่วง รู้ไหมเพคะว่าอะไรที่น่ากลัวที่สุด มันคือเวลายามที่เราอยู่บนจุดสูงสุดเพียงลำพัง โดยไม่รู้ว่าใครคือมิตรใครคือศัตรูยังไงล่ะเพคะน้ำเสียงอ่อนเศร้าลงอย่ากลัวหม่อมฉันยังอยู่น้ำเสียงอ่อนโยนนั้นทำให้นางหันไปและพบสายตาอบอุ่นและคนลึกซึ้งที่มองจ้องมาอย่างไม่ยอมหันหนีมันทำให้นางอยากเข้าไปนั่งขดตัวกลมบนตักแนบศีรษะกับอกแกงกอดเขาไว้กระทั่งความว้าเหวได้เลือนหายไปจนสิ้นเออขอโทษที่ขัดจังหวะซึ้งนะ เสียงยั่วยวนของฮาอินทำให้ทั้งคู่เบนสายตาออกจากกัน พวกท่านต้องรีบคิดว่าจะทำยังไงต่อไป เราอยู่ที่นี่นานไม่ได้หรอกนะ
เดี๋ยวพวกยามก็ต้องเดินมาดูแถวนี้แน่ระวังหน่อยสินี่มันของสำคัญของนายหญิงนะเสียงยามที่ตวาดดังข้างล่างทำให้ทุกคนรวมทั้งมาริกหันไปดูโดยสัญชาตญาณและพวกเขาก็ได้เห็นคนเหล่านั้นยกรังม้าที่ดูท่าจะหนักมากๆหลายสิบรังเข้าไปในกระโจมซึ่งใหญ่ที่สุดมันคืออะไรทำไมต้องระวังกันขนาดนี้ด้วยหนึ่งในชายชะกันที่ช่วยแลกรังเหล่านั้นถามเจ้าโง่ไม่เคยเห็นมาก่อนหรือถ้าเคยเห็นแล้วจะถามหรือคนถูกถามสอกกลับทันทีมันคือผงดินเพลิงอาวุธชนิดใหม่ที่นายหญิงซูซาซื้อมาจากพ่อค้าต่างแคว้นอานุภาพของมันรุนแรงพอจะทำให้เรายึดครองจารัดเอลฟายแล้วก็มาจิตได้ทั้งหมดถึงแม้จะมีคนน้อยกว่าก็ตามถ้าอย่างนั้นก็วิเศษไปเลยใช่เพราะอย่างนั้นพวกเจ้าจะต้องระวังให้มากๆด้วยคนพูดกำชับด้วยเสียงอันดังทำให้ทุกคนทำตามโดยทันทีผงดินเพลิงมันคืออะไรหรือเพคะอารยะถามอย่างสงสัยแม้นางจะศึกษาเรื่องศาสตราวุธมามากหากไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยสักครั้งมันคืออาวุธเชื้อเพลิงที่สามารถระเบิดทุกอย่างให้มอดไหม้เป็นจุลมันเป็นหายนะและมีราคาแพงที่รู้ก็เพราะหม่อมฉันเองก็เคยติดต่อซื้อขายของพวกนี้กับพ่อค้าต่างแคว้นเช่นกันแต่เราพยายามจัดการไม่ให้คนนอกรู้เพราะมันอันตรายมากมาริกตอบภายในสมองเขากำลังพุ่งพ่านไปด้วยความคิดใหม่ถ้าอย่างนั้นเราก็แย่สิเพคะไม่หรอกเพราะตอนนี้หม่อมฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะคำพูดของมาริกสร้างความประหลาดใจให้กับหญิงสาวหากแต่เมื่อนางหันไปพบกับนายตาคมที่หลี่ลงโดยยิ้มเยาะที่มุมปากเผยความฉลาดแกมโกงของจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อารยะก็รู้สึกได้ทันทีว่าพวกที่กำลังวุ่นวายอยู่เบื้องล่างจะต้องเจอกับคืนที่หนักหนาสาหัสแน่ๆฝ่าบาทแน่ใจหรือว่าอยากจะทำเช่นนี้เล็กเซนถามขณะรอบหลบเล้นตามเงามืดเพื่อไปช่วยผู้เป็นนายขนผลดินเพลิงในถิ่นของศัตรูด้วยเคยเห็นอานุภาพของเจ้าอาวุธแสนร้ายกาจนี้มาแล้วแค่เพียงนิดเดียวชีวิตก็ถึงคราวดาวดิ้นในทันทีโถเขายังหาเมียไม่ได้เลยสักคนนะอย่าห่วงไปเลยหน้าเล็กเซนถ้าเกิดหนีไม่ทันก็แค่เละตุ้มเป๊ะข้าว่ามันคงไม่ทันเจ็บปวดด้วยซ้ำคาอินยิ้มกวนโมโหเหมือนเช่นเคยเจ้านี่มันปากดีตลอดเลยนะคาอินเล็กเซนคำรามใส่ดูเถอะหน้าสิวหน้าขวานอย่างนี้ยังจะกวนได้อีกมาริกส่งเสียงปามเลิกกัดกันสักเดี๋ยวได้ไหมอยากให้พวกเขามันแหกกันเอาดาบมาเสียบคอหรือไงมาเถอะพวกเราต้องรีบขนเอาผงดินเพลิงพวกนี้ออกไปก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวโดยไม่ต้องให้สั่งซ้ำพวกเขารีบขนผงดินเพลิงพวกนั้นออกไปตามแผนอย่างว่องไวและค่อนข้างระมัดระวังด้วยไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดโดยเฉพาะมาริกเขาจะไม่ยอมตายตอนที่เพิ่งได้รู้จักรักใครสักคนหรอกที่สำคัญอารยะก็ต้องการเขาแล้วเขาจะทิ้งนางไว้ให้เผชิญหน้ากับปัญหาหนักหนาอย่างนี้เพียงลำพังได้อย่างไรกันนางจำต้องมีเขาเช่นเดียวกับที่เขาจำเป็นต้องมีนางไม่ว่านางจะพยายามทำเป็นไม่รับรู้สักเท่าใดก็ตามพร้อมกันนั้นมาริกก็คิดไปถึงตอนที่นางปฏิเสธอย่างแข็งขันไม่ยอมไปอยู่ที่ปลอดภัยกับพวกราชองครักษ์แววตาที่นางมองมาบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างที่เจ้าตัวไม่รู้ความจริงที่ว่านางห่วงใยเขามากขนาดนี้เป็นสิ่งที่น่าซึ้งใจอย่างประหลาดอย่างไรก็ตามเขาก็อุ่นใจในที่สุดที่นางก็ยอมทำตามที่บอกแม้จะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นักทั้งสามทำงานอย่างเงียบกริบโดยการนำไหที่บรรจุผงดินเพลิงไว้เต็มไปวางไว้ตรงส่วนฐานของเครื่องต่อกันเป็นระยะก่อนจะโรยผงดินเพลิงส่วนหนึ่งเป็นทางยาวเผื่อเวลาให้หนีทันหม่อมฉันก็หวังว่าฟาบาทจะรู้นะว่ากำลังทำอะไรอยู่เพราะมันเกี่ยวกับความเป็นความตายของพวกเราทุกคนเล็กเซนเมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วร่าเริงหน่อยหน้าเล็กเซนอย่างน้อยเราก็ได้ตายด้วยกันคิ้วของเล็กเซนขมวดเข้าหากันข้าคิดว่านั่นเป็นส่วนที่เลวร้ายที่สุดของเรื่องต่างหากก็แล้วแต่เจ้าจะคิดแล้วกันพ่อหนุ่มอมทุกข์เอาล่ะทีนี้ก็เหลือแต่จุดไฟข้าจะไปค้นเปิดงานล่ะคาอินอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องขณะที่ปัดมือไปมาทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อยตามแผนแต่ทว่าข้าว่าจะดีกว่าสามนุ่นหันควับไปมองตามเสียงแหลมเล็กของผู้หญิงพร้อมกันนั้นความเคลื่อนไหวก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรพวกเขาก็ถูกล้อมไว้โดยคนของซูซาเสียแล้วซูซาใช่ข้าเองวางดาบลงซะเจ้าสามคนสู้พวกข้าไม่ได้หรอกเมื่อเหลียวไปมองพวกเขาก็พบว่าซูซาพูดความจริงพวกเขาจึงจำต้องวางดาบลงตามคำสั่งนี่เป็นกับดักอย่างไม่ต้องสงสัย
มารีโกรธด่าตัวเองที่ชะล่าใจรวมตัวเข้าสู่กับดักของอีกฝ่ายอย่างง่ายดายแต่ก็ดีที่อย่างน้อยอารยะไม่ได้มาติดกับดักนี้ด้วยคนลากตัวพวกมันตามข้ามาส่วนที่เหลือจัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยเราจะให้พวกมันทำร้ายสิ่งก่อสร้างที่มีค่านี้ไม่ได้เป็นอันขาดซูซาออกคำสั่งก่อนเดินนำและปล่อยให้พวกนักฆ่าที่กากขะหยาบคายของตนลากเฉลยทั้ง3ตามมาติดพยายามได้ดีนี่แต่ยังไม่ดีพอนางพลางยิ้มเยาะเมื่อเดินจากใต้เขื่อนขึ้นไปยังกระโจมที่พักของพวกตนซึ่งตั้งอยู่บนเขาหากแต่ไม่สูงกว่าเขื่อนนักและพอเห็นว่ามาริกไม่ตอบโต้นางก็ยิ่งใส่น้ำเสียงเยาะหยันลงไปในคำพูดมากขึ้นข้อผิดพลาดของท่านคืออะไรรู้ไหมท่านประมาทเพราะเห็นว่าข้าเป็นเพียงผู้หญิงใช่ข้ายอมรับข้าน่าจะรู้ว่าเจ้าไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาแต่เป็นอสรพิษมาริกยอกย้อนอย่างเจ็บแสบปากดีนักนะข้าอยากจะรู้นักว่าหากถูกจับถ่วงน้ำยังจะปากดีอย่างนี้ได้ไหมทหารจับพวกมันมัดเดี๋ยวนี้แต่ก่อนที่คนของซูซาจะทันจับชายหนุ่มทั้ง3คนมัดเสียงระเบิดตูมสนั่นน่ากลัวกำลังไปทั่วบริเวณก่อนจะตามด้วยเสียงลั่นเปี้ยประหนึ่งฟ้าผ่าจากนั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงพื้นที่สั่นสะเทือนใต้เท้าและภายในเวลาไม่กี่ชั่วอึดใจต่อมามาริกก็ได้ยินเสียงคลื่นที่ดังกว่าเดิมนั่นมันเสียงอะไรกันขณะเดียวกับที่ซูซาหันไปมองข้างหลังแล้วก็ได้กรีดร้องเมื่อเห็นเขื่อนที่เริ่มปีแตกมาริกก็ฉวยโอกาสช่วงที่พวกมันกำลังตกตะลึงกระแทกไหล่ใส่ชายชะกันที่จับกุมตนความที่ไม่ทันระวังทำให้กษัตริย์หนุ่มหลุดออกมาพร้อมทั้งขโมยดาบที่อยู่ในฝักข้างกายมันอย่างง่ายดายเดี่ยวเข้าฟาดฟันกับศัตรูเพื่อช่วยเหลือเด็กเซนกับคาอินทันทีถอยเร็วรีบปีนไปบนที่สูงมาริกร้องสั่งด้วยรู้ดีว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์เข้าสู่ความโกลาหลสาบสนอรมานทุกคนต่างพยายามหนีเอาชีวิตรอดให้พ้นซูซาต่างก็วิ่งหาที่หลบไม่ต่างจากคนอื่นแต่ในตอนนี้มาริกไม่มีเวลามาสนใจนางพวกเขาวิ่งต่อไปไม่ยอมหยุดตะเกียกตะกายปีนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ทว่ามันยังไม่เร็วพอเบื้องหลังสายน้ำเริ่มเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขื่อนปีแตกมากกว่าเดิมจนไม่อาจทานรับน้ำหนักได้กระแสน้ำไหลเชี่ยวกราดลงมาราวกับพญามัจจุราชที่กลืนกินทุกอย่างพวกเขาคงหนีไม่ทันแน่นอกจากจะติดปีกบินขึ้นไปบนยอดเขาได้มันคงจะสายไปแล้วกำลังหากนึกเสียใจในตอนนี้จับเชือกไว้เสียงหนึ่งตะโกนก้องลงมาจากบนยอดเขาพร้อมกันนั้นเชือกก็ถูกโยนลงมาตรงหน้าเมื่อเงยมองพวกเขาจึงเห็นอารยะแล้วเหล่าราชองครักษ์ของนางโดยไม่ต้องให้บอกซ้ำทั้ง3คว้าเชือกโดยสัญชาตญาณก่อนจะถูกดึงอย่างรวดเร็วขึ้นไปหนีให้พ้นกระแสน้ำที่ไหลรากลงมาเมื่อขึ้นไปถึงอารยะก็เผลอตัวโน้มกายเข้ากอดคอมาริกด้วยความกลัวที่จะเสียเขาไปอ้อมแขนนั้นกอดรัดแน่นอยู่ชั่วคู่ก่อนจะคลายออกและไถ่ถามทรงเป็นอะไรบ้างอาการห่วงหาอาทรนั้นก็ชวนให้ซึ้งใจอยู่หรอกแต่ตอนนี้มาริกกำลังกดจัดที่นางดันขัดคำสั่งและเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงใช้นุ่มจับหัวไหล่นางไว้แน่นพยายามห้ามใจไม่ให้เขย่าร่างนางจนหัวสั่นหัวคลอนหม่อมฉันบอกให้พระองค์ไปรออยู่บนเขาลูกนู้นไม่ใช่หรือยอมรับเธอหน้าหากไม่มีหม่อมฉันพระบาทก็ถูกทูซาฆ่าตายไปแล้วนางขึ้นเสียงหน้าบึ้งอารมณ์เริ่มกุ่นขึ้นมาบ้างคนเขาอุตส่าห์เป็นห่วงแท้ๆข้าขอบใจนะที่ท่านมาช่วยข้าได้ทันเวลาถึงแม้มันจะเฉียดฉิวไปหน่อยก็เถอะข้าอินเป็นผู้เอ่ยคำที่นางอยากได้ยินขึ้นมาแทนหลังจากที่หายจากอาการหอบหายใจแล้วหุบปากไปเลยคาอินมาริกอย่างมีอารมณ์และอยากกระทืบคนพูดขึ้นมาตังหงิดอย่างน้อยก็ยังมีคนรู้จักขอบใจอารยะแซงบ่นกันแนกระแหน่ขึ้นมาคนที่ถูกกันแนกระแหน่จึงหันมาถลึงตาใส่ด้วยความโกรธแทนคำตอบก่อนจะหันไปเอาคำสั่งกับคนอื่นๆให้รีบเดินทางในทันทีตลอดทางนั้นเขาเอาแต่เงียบงัดใบหน้าเราเบื้องตึงคิ้วขมวดมุ้ยน่ากลัวมันทำให้อารยะไม่สบายใจและนึกเกรงขึ้นมาหน่อยๆหากหญิงสาวก็ไม่รู้สึกแปลกอีกต่อไปกับอาการเช่นนั้นพอรู้ดีว่าคนอย่างนี้อารมณ์อย่างกับลมโกรธง่ายจะตายไปนี่หรือผลตอบแทนของการทำดีอารยะคิดอย่างประชดประชันในใจขณะที่สายตาของนางทอดมองไปเบื้องหน้าอันเป็นกระโจมที่พักของมาริกซึ่งเขาเก็บตัวอยู่ในนั้นแล้วอ้างว่ากำลังใช้ความคิดและต้องการสมาธิ
หากหญิงสาวรู้ดีว่านั่นเป็นเพียงข้ออ้างเขายังโกรธนางอยู่ปกติเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วจะตายแล้วนี่มันอะไรกันตั้งแต่หนีตายออกมาจากเขื่อนที่ถล่มจนถึงที่พักเขาก็ยังทำมึนตึงใส่ไม่ยอมพูดกับนางสักคำทำราวกับโกรธกันมาสัก10 ชาติได้ความสัมพันธ์แบบรุ่มๆดอนๆเช่นนี้ทำให้นางปวดเสียนเวียนก้าวยิ่งกว่าดูแลแคว้นทั้งแคว้นเสียอีกนางไม่ได้ทำอะไรผิดเสียหน่อยทำไมต้องเป็นฝ่ายง้อด้วยอยากโกรธก็เชิญสิโกรธให้ตายไปเลยใจหนึ่งคิดด้วยความโมโหหากอีกใจก็กลับทนความเฉยชาของเขาไม่ไหวอารยะยืนหันรีหันขวางอยู่หน้ากระโจมตนเองด้วยความอึดอัดเปลี่ยนใจไปมาจนอดนึกชิงชังตัวเองไม่ได้เป็นไงเป็นกันถ้าอยากจะโกรธกันนักแล้วก็อย่างน้อยก็ต้องพูดกันให้รู้เรื่องเสียก่อนอารยะคิดขณะเดินเชิดหน้าตรงไปยังกระโจมของมาริกอย่างไม่หวาดหวั่นพยายามรักษาศักดิ์ศรีและความควบคุมอันดีเยี่ยมของตนเองไว้ข้าอยากจะคุยกับองค์มาริกอารยะแจ้งความจำนงต่อเร็กเซนทันทีสายตาของนางทำให้เร็กเซนหวั่นๆเหมือนกันแต่คำสั่งเจ้านายก็น่ากลัวอยู่ฟาบาทอยากอยู่เงียบๆคนเดียวสักพักหม่อมฉันคิดว่าไม่เอาหน้าเร็กเซนคาอินเอ่ยขัดก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดจบเจ้าไม่เห็นหน้าเจ้าหญิงหรือไม่ว่ายังไงคืนนี้พระองค์ก็ต้องคุยกับองค์มาริกให้รู้เรื่องข้าว่าแทนที่เจ้าจะห้ามทำไมเจ้าไม่ไปหาเรากินกับข้าแล้วปล่อยให้พวกเขาคุยกันให้เข้าใจแทนล่ะท่านคาอินพูดถูกแล้วข้าจะไม่ไปไหนจนกว่าจะคุยกับคนหัวดื้ออย่างกับลานั่นให้เข้าใจอารยะยืนกอดอกตัวตรงประกาศจุดยืนอันคงมั่นของตนคาอินหลิ่วตาให้หม่อมฉันว่าฟาบาทน่าจะถือโล่หรือท่อนไม้เข้าไปด้วยนะเผื่อถ้าไม่ทรงฟังฟาบาทก็คงเคาะสักที2 ทีนั่นอาจจะทำให้ดีขึ้นอารยะยิ้มรับขอบใจท่านคาอินบางทีข้าอยากจะทำตามไปหาเหล้ากินกันเถิดเล็กเซนอยากอยู่เป็นพยานเลยคาอินว่าแล้วก็ลากคอเล็กเซนจากไปโดยที่อีกฝ่ายไม่ค่อยจะยินยอมนักเฮ้ยหวังว่าพรุ่งนี้เขาคงไม่โดนปลดไปเป็นทหารเลี้ยงม้าหรอกนะให้ตายสิเมื่อทางสะดวกอารยะก็บุกเข้าถ้ำเสือโดยไม่รีรอด้วยคิดว่าคงไม่สามารถทนโต้เถียงกับตนเองไปได้อีกวันหนึ่งแต่ทันทีที่มาริกเงยหน้าจากเอกสารขึ้นมองนางหญิงสาวก็เปิดประเด็นทันทีหม่อมฉันคิดว่าเราไม่เรื่องที่ต้องคุยกันหม่อมฉันยังไม่อยากคุยกับพระองค์ตอนนี้มาริกตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาราวสร้างกำแพงกั้นระหว่างกันพาก้มหน้าก้มตาอ่านกระดาษปาปิลันในมือโดยไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมองหน้านางซ้ำสองท่าทางเช่นนั้นทำให้อารยะรู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างนางเดินเข้าไปหาแล้วตบลงบนโต๊ะทำงานของมาริกจนเกิดเสียงดังแต่เราต้องคุยกันหม่อมฉันคิดว่าตัวเองทำสิ่งที่ถูกต้องจาราตเป็นของหม่อมฉันและหม่อมฉันควรเป็นคนต้องเสี่ยงไม่ใช่ให้คนอื่นมาเสี่ยงแทนฝ่าบาทจะต้องคำว่าคนอื่นทำให้มาริกตวัดสายตาขึ้นมองอย่างเยือกเย็นพร้อมทั้งขัดก่อนที่หญิงสาวจะพูดจบประโยคช่วยทำอะไรให้หม่อมฉันสักอย่างจะได้ไหมอะไรหรือท่าทางอย่างนั้นพร้อมคำพูดที่จู่ๆก็โผล่ออกมาทำให้นางสงสัยหุบปากซะมาริกตะคอกถามแล้วลุกขึ้นหมาจะเดินหนีออกไปจากกระโจมก่อนเผลอตัวบีบคอนางเพราะความโมโหผู้หญิงคนนี้ทำให้ชีวิตเขาสับสนอรหม่านยิ่งกว่าสิ่งใดๆบนโลกนี้เสียอีกเสียงคำรามนั้นดุราวจนน่ากลัวเชื่อได้ว่าถ้าคนขี้ขลาดได้ยินเข้าก็คงวิ่งหนีป่าราบแต่อารยะไม่ใช่คนเช่นนั้นนางยังคงเดินตามไปพร้อมทั้งต่อปากต่อคำกับเขาทำไมล่ะหรือทรงรับไม่ได้ที่หม่อมฉันพูดถูกทรงรู้สึกว่าความเป็นชายของตนเองถูกหมิ่นเพราะถูกผู้หญิงช่วยชีวิตอย่างนั้นหรือร่างสูญหันควับมาทันควันก่อนจะถึงประตูกระโจมทำให้อารยะซึ่งจำอ้าวตามมาหยุดไม่ทันและชนกับเขาเข้าอย่างจังอ้อมแขนแข็งแรงนั้นจึงโอบร่างนางไว้ประคองไม่ให้ล้มโดยสัญชาตญาณขณะที่ดวงตาสีดำลุกโชยิ่งกว่าเคยก้มมองมาพระองค์คิดได้แค่นั้นเองหรือแล้วจะมีอะไรมากกว่านี้อีกล่ะอ๋อหม่อมฉันนึกออกละพระบาทคงกลัวหนี้จะสูญเพราะลูกหนี้ตายอย่างนั้นละสินางทั้งประชดประชันและกระแทกแดกดันโง่เง่ามาริกสะถมอย่างหัวเสียพระบาทว่าใครนางถามเสียงแหลมด้วยอารมณ์ที่พุ่งปี๊ดเกินขีดสุดไม่เคยมีใครว่านางหยาบคายขนาดนี้มาก่อนก็พระองค์นะสิคำตอบฉุนเฉียวหากชัดถ้อยคัดคำแล้วฝ่าบาทนึกว่าตัวเองฉลาดนักหรือไงถึงได้เอาตัวเองมาเสี่ยงกับคนอื่น
นางถามออกไปด้วยความกังขานึกสงสัยในการกระทำของชายหนุ่มเหตุใดเขาจึงยอมเสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วยเหลือนางโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองเช่นนี้หรือทรงคิดว่านี่เป็นแค่เกมเล่นสนุกฆ่าเวลาทรงอยากรู้นักใช่ไหมว่าหม่อมฉันทำทุกอย่างลงไปทำไมดวงตาเยือกเย็นของเขายังสบตานางเขม็งมันทำให้ท้องไส้นางปั่นป่วนหากนางยังแซงปากแข็งตะโกนตอบออกไปใช่ได้หม่อมฉันจะบอกให้หากแทนที่จะบอกเป็นคำพูดมาริกกลับใช้การกระทำแทนโดยไม่สนใจว่าจะมีใครมองอยู่หรือไม่เขาก้มลงจูบนางด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นตันใจมาเนิ่นนานความรู้สึกของคนที่หลงรักนางจนโงหัวไม่ขึ้นมันเป็นเหตุผลเดียวที่เขาต่อสู้เพื่อนางเสี่ยงต่ออันตรายถึงชีวิตมันเป็นการอธิบายการกระทำที่ชัดได้ มันเป็นการอธิบายการกระทำที่เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้ว และยิ่งชัดเจนขึ้นในทุกๆวันที่ผ่าน จูบพิษของเขาประทับแน่นร้อนแรงจนความปรารถนาอย่างไม่น่าเป็นไปได้มากมายเร่นพ่านอยู่ในกายนาง เช่นเดียวกับความสุขอันหวานแหลมที่เป็นเหตุให้ร่างทั้งร่างอ่อนระทนระทวยส่วนซบอยู่กับอกกว้าง อาริยะรู้ดีว่าน้ำไม่ควรปล่อยให้เขาจูบเมื่อเสน่หาของมาริกทั้งอันตรายและยั่วยวนจนเกินกว่าที่นางจะห้ามใจตนเองได้ เรื่องระหว่างนางกับมาริกซับซ้อนและยุ่งยากพออยู่แล้ว โดยไม่ต้องมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอีก แต่ในวินาทีที่นิ้วมือของเขาประคองดวงหน้าของนางอย่างนุ่มนวลปลายลิ้นซอกซอนสัมผัสกับปลายลิ้นของนางอย่างโหยหาหญิงสาวก็ลืมเลือนทุกอย่างไปจนสิ้น มือของนางเลื่อนขึ้นไปโอบรอบคอเขาขณะที่ชายหนุ่มตอบรับด้วยกระชับวงแขนของตนเข้ามาก่อนรัดนางให้แน่นเข้าก่อนจะรูปไร้สีข้างขึ้นไปยังทรวงอกอวบอิ่มไปนิกหยอกเย้ายอดทรวงที่ชูชันทำให้นางปั่นป่วนจนเผลอส่งเสียงร้องครางออกมาความเป็นสุภาพบุรุษดูยากกว่าที่คิดมาริกไม่อยากหยุดแค่เพียงจูบพิษเขาต้องการค้นหาสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในกายนางดึงเอาการตอบสนองที่มากกว่าแค่เสียงครางในลำคออย่างรันจวนใจดูดดื่มความหอมหวานอย่างที่ไม่เคยพบเจอในหญิงใดมาก่อนเกินที่จะทัดทานความต้องการของตนเองมาริกประคองนางไว้ที่เตียงของตนซึ่งถูกกักไว้ด้วยพรมผืนใหญ่ทันทีลมหายใจของอารยะขาดห่วงเมื่อรู้สึกว่าแผ่นหลังของตนสัมผัสกับฟูกนิ่มๆจูบนั้นไม่ผลกับนางมากมายอันที่จริงมันยากจะนึกออกว่าตนเองมานอนแผ่อยู่บนนี้ได้อย่างไรแต่ก่อนที่นางทันได้คิดมาริกก็ดึงชุดที่นางสวมขึ้นไปตามเรียวขาเรียบเนียนน่าสัมผัสแล้วตวัดออกทางศีรษะเผยผิวกายเปลือยเปล่าต่ออากาศเย็นยามค่ำคืนที่ทำให้ยอดอกชูชันเขาจับจ้องนางชื่นชมความงดงามของผิวเนียนละเอียดทรงอกอบอิ่นเอวข้อสะโพกผาดไปได้สักส่วนขณะเดียวกันก็ได้มือเลื่อยไปบนร่างที่สายตาจับจ้องอย่างหลงใหลมาริกคิดจินตนาการถึงช่วงเวลานี้นับครั้งไม่ถ้วนแต่ความคิดก็เทียบเคียงไม่ได้กับความจริงที่ได้เห็นและได้สัมผัสเลยแม้แต่น้อยชายหนุ่มถอดเสื้อผ้าของตนเองอย่างฉับไวพอรับรู้ถึงอารมณ์ปรารถนาที่เร่าร้อนจนถึงขั้นทรมานของตนเองเขารู้ว่ามันผิดที่ช่วยโอกาสเอากับความอ่อนเดียงสาของนางแต่เขาจะแก้ไขทำให้ความผิดนี้มีค่ามากยิ่งขึ้นมาริกอารยะพึมพำเรียกเขาเมื่อระลอกคลื่นแห่งความสุขสมเริ่มซาลงและความอ่อนเพลียเพลียแรงเริ่มก้ำกายเข้ามาหากแต่เสียงที่นางได้รับก็คือเสียงตอบรับในลำคอเราต้องคุยกันไว้พรุ่งนี้เถอะใบหน้าของเขาที่เกือบซุกเรือนผมดำสนิททอดยาวเป็นแพรของหญิงสาวในอ้อมแขนตอนนี้รับเสียอย่าห่วงหม่อมฉันจะคอยดูแลพระองค์เองนางพยักหน้าแม้จะอยู่ในอาการสะรึมสะรือหากนางก็รู้สึกอบอุ่นยามมีคนคอยห่วงใยใกล้ชิดเช่นนี้หญิงสาวปล่อยให้ตนเองแอบอิงอยู่กับอกกว้างอย่างแสนโหยหาพร้อมถอนหายใจอย่างแผ่วเบาออกมาท่ามกลางกลิ่นกายชายหนุ่มแล้วทุกอย่างก็จางหายไปในม่านหมอกด้วยความอ่อนแรงก่อนที่มาริกจะรับตาปล่อยตัวอิงแอบแนบนางอาริยะลุกออกไปจากเตียงแล้วเมื่อมาริกตื่นนอนนั่นเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ไม่ยากแน่นอนว่านางคงจะอายเกินกว่าที่จะนอนในอ้อมแขนเขาต่อหากแต่ความอิ่มอกอิ่มใจจากเหตุการณ์เมื่อคืนก็ทำให้มาริกอารมณ์ดีจนโกรธนางไม่ลงแถมความรู้สึกที่เคยโกรธในตอนก่อนหน้านี้ก็จางหายไปจนหมดเขาลุกขึ้นแต่งตัวพลางผิวปากอย่างอารมณ์ดีตั้งใจจะไปกินอาหารเช้ากับอาริยะที่กระโจมของนางตอนนี้เขาคิดถึงอยากเห็นหน้านางจนแทบทนไม่ไหวแล้วแต่ยังไม่ทันออกปากสั่งเล็กเซนก็ก้าวเข้ามาเสียก่อนเจ้าหญิงอาริยะตื่นหรือยัง
มาริกเอ่ยถามอย่างอารมณ์ดีเมื่อเล็กเซนโผล่หน้าเข้ามาตื่นแล้วก็ไปแล้วพระเจ้าค่ะเล็กเซนตอบเสียงอ่อนอะไรนะนางไปไหนถ้าจะไม่ค่อยดีเสียแล้วสินางรู้สึกแย่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนขนาดต้องหนีเขาไปรวดเร็วขนาดนี้เชียวหรือท่านหญิงไรบิน่าส่งข่าวมาว่าองค์อาซิสฟื้นแล้วพระเจ้าค่ะจึงทรงขี่ม้ากับจาราไปพร้อมกับพวกราชองครักษ์ทันทีและยังทรงฝากจดหมายนั้นไว้ให้ฟาบาทอ่านด้วยพระเจ้าค่ะเล็กเซนยื่นจดหมายนั้นให้เจ้านายของตนก่อนจะยื่นอีกฉบับให้ส่วนนี้เป็นของท่านคาลิฟาถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนาเช่นนี้น่าจะเป็นความลับที่สำคัญมากคิ้วเข้มขององค์มาริกขมวดเข้าหากันแถมยังถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ซึ่งท่าทางดังกล่าวเหมือนกับเจ้าหญิงอาริยะตอนที่อ่านจดหมายฉบับนี้ไม่มีผิดเล็กเซนจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามอย่างสงสัยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะทำไมฟาบาทต้องทรงทำหน้าตาเคร่งเครียดอย่างนี้ด้วยเพราะเรากำลังเจอปัญหาอีกแล้วนะสิแถมเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดจากลมปากคนชั่วอีกด้วยแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงโห่ร้องดังก้องเสียงดาบที่กระทบกันชายทั้งสองหันมองหน้ากันโดยสัญชาตญาณก่อนคว้าดาบออกมาถลังไปยังประตูจนเกือบชนเข้ากับคาอินที่วิ่งสวนเข้ามาฟาบาทแย่แล้วเรากำลังถูกล้อมคาอินรายงานในทันทีจากฝ่ายไหนทั้งสองแทบจะถามออกมาพร้อมกันซูซานางยังไม่ตายและดูเหมือนจะยั่วหน้าดูที่พวกเราไปทำร้ายเพื่อนของนางเข้านางอสรพิษตัวนี้ตายยากจริงๆพับผ่าสิมาเล็กสะถมออกมาอย่างดุเดือดให้ตายสิทำไมศึกรบและศึกรักถึงได้ประดังประเดเข้ามาพร้อมกันในยามนี้ด้วยนะ